สวัสดีครับผมบรรจงบรรจ้อยในฐานะหลานชายของนางสาวนิชาบรรจ้อยผู้ถูกลักพาตัวโดยเกาหลีเหนือเมื่อ 42 ปีที่ผ่านมา皆様、本日はお目にかかれて光栄です。私、バンジョン・パンジョイと申します。北朝鮮に42年前に拉致されましたのアノーチャー・パンジョイの甥でございます。วันนี้ผมมีความซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่ได้รับเชิญมาร่วมในงานในวันนี้และมีความรู้สึกว่าเหมือนได้พบเจอญาติๆของพวกเราณที่นี้ในวันนี้ด้วย今日ここで皆様方にお会いできました。また家族会の皆様にもお会いできましたこと非常に温かい思いです。まずで私たちの家族親類にまた日本でありながらここで私たちの家族親類に出会えたような思いであります。และหวังว่าคงจะได้พบกับญาติของพวกเราที่ถูกลักพาตัวไปอยู่ที่เกาหลีเหนือและอีกไม่นานคงจะได้กลับมาในเร็ววันนี้私たちの拉致された北朝鮮にまだ残っている家族が一刻も早く帰ることを望むものです。ผมรู้สึกเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งผมซึ่งเป็นหลานชายของอโนชาบันจ้อยซึ่งถูกลักพาตัวโดยสายลับเกาหลีเหนือเมื่อ 40 กว่าปีที่ผ่านมาทางครอบครัวได้รับรู้เรื่องราวว่าอโนชาถูกลักพาตัวโดยเกาหลีเหนือเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 254840数年前にアノーチャー・パンジョイが北朝鮮の工作員にマカオから拉致をされました。その時家族はどこに拉致をされてしまったのか、その行方は全く知ることができませんでした。しかし2005年になりましてその消息を突然家族は知ることになりました。และเป็นเวลา 14 ปีที่รอคอยว่าอโนชาเป็นอย่างไรบ้างจะได้กลับมาเมืองไทยหรือไม่และถึงตอนนี้ญาติของอโนชาต่างก็แก่ตัวลงไปทุกคนแล้วบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกับผมมาเจอญาติของพวกเราวันนี้บางท่านผมยังไม่จำไม่ได้เลยว่าเป็นญาติของใครแต่ผมมีความรู้สึกดีใจมากที่เหมือนกับได้พบเจอญาติของกับผมอีกครั้งหนึ่ง40数年前に拉致されたアノーチャーの消息が2005年に分かったわけですけれども、そこで初めてその40数年前の行方不明が北朝鮮にある拉致であるということが分かったわけです。それから現在までこちらの日本の家族会の皆様とも協力をしながらこの活動に当たってまいりました。今回家族会の皆様に控室でお目にかかりましたけれども、私たちの家族もそうなんですけども、被害者の家族全員がもう年を重ねております。非常に年を重ねてきてしまっております。มันเป็นเวลานานมากที่รอคอยว่าญาติของพวกเราอยู่ที่ไหนลูกหลานเราอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยว่าเป็นตอนหน้าถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างそのような我々が年を重ねる中でも私たちの愛する家族が北朝鮮で今どこにいるのか、どういう状況でいるのか、それさえもわからないわけです。อย่างเช่นพ่อกับผมพี่ชายของโนชาก็รอว่าน้องสาวอยู่ที่ไหนจะได้กลับมาเมื่อไหร่พ่อของโนชาก็รอว่าลูกสาวอยู่ที่ไหนและจะกลับมาเมื่อไหร่หายไปยังไงอยู่ที่ไหนยังไม่รู้แล้วก็ตลอดมารอคอยมาตลอดจนเสียชีวิตก่อนที่จะรู้ข่าวว่าลูกสาวอยู่ที่ไหนアノーチャーの父親はずっと長い間娘の帰国を待ちわびていました。アノーチャーの父親というのは私の祖母にあたるわけですけれども、待ちわびていましたけれども、結局アノーチャーの父親は娘の消息を知ることなく、その生涯を閉じることになりました。ผมซึ่งเป็นรุ่นหลานก็ได้แต่ติดตามข่าวของอโนชาและเรียกร้องขอให้หลายๆหน่วยงานช่วยติดตามตัวอโนชาให้กลับมาบ้านด้วยบ้านเกิดให้ได้อโนชาซึ่งเป็นเสาหลักครอบครัวและเป็นญาติผู้ใหญ่ของกระผมที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวดังนั้นกระผมซึ่งเป็นตัวแทนญาติของอโนชาขอกราบขอบพระคุณアノーチャー・パンジョイ、私のおばですけれども、愛する家族であります。そのおばの帰りを帰
国が実現するよう、私たち家族はさまざまな方面に協力の呼びかけを行ってまいりました。さまざまな方面に本当に働きかけをしてきたんですけれども、未だにおばは帰りに至っておりません。ผมขอกราบขอบพระคุณที่ได้มาแสดงเจตนารมณ์ในที่นี้ด้วยดังนั้นผมอยากจะเรียกร้องไปถึงผู้นำคิมจองอึนให้โปรดยอมรับการลักพาตัวของญาติพวกเราและโนชาปันจ้อยของพวกเราทุกคนให้โปรดส่งตัวกลับมาให้พบกับญาติพี่น้องที่รอคอยซึ่งเป็นเวลา40 กว่าปีของที่ทรมานมากทั้งชีวิตและจิตใจ私たち家族は40数年にもわたって、非常に苦しい時間を過ごしてまいりました。その上で北朝鮮の金正恩委員長に申し上げたい、ここで拉致されているすべての人々、私のおばはじめ日本の方々も含むすべての方々の拉致を認め、一刻も早く返してください。このように北朝鮮の金委員長に求めたいと思います。และญาติที่รอคอยว่าวันไหนหนอที่อโนชาจะกลับมาสู่มาตุภูมิอ้อมกอดของญาติพี่น้องที่รอคอยมา40 กว่าปีที่ทรมานกับผมซึ่งอยู่เมืองไทยไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือและได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยและรัฐบาลไทยที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับทางครอบครัวของกับผม残念なことに私たち家族はタイでこの活動に当たっておりましても、タイの社会またはタイの政府というところから十分な関心や支援をいただくことができずにおります。มีแต่ญาติพี่น้องของทางญี่ปุ่นและรัฐบาลญี่ปุ่นและรัฐบาลเกาหลีใต้ซึ่งให้ความสนใจและให้ความกรุณาอนุเคราะห์กับครอบครัวของผมให้ความหวังของผมทุกวันนี้ก็อยู่ที่ทางรัฐบาลญี่ปุ่นและญาติพี่น้องทางญี่ปุ่นที่ให้ความช่วยเหลือกับผมそのような中で私たち家族が支援をいただいてきたのは日本の政府であり、または韓国の政府、また日本の家族会、救う会をはじめとした NGO の皆様、また韓国の NGO の皆様、そういった方面より力をご支援をいただくことで我々の希望となってまいりました。これらのご支援は本当に私たちにとっての希望となってまいりました。ท้ายนี้ผมขอกราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ร่วมงานในวันนี้หวังว่าประชุมวันนี้คงประสบความสำเร็จได้ด้วยดีそのような中で開催されました本日のこの会合が成果を上げますことを強く期待しております。ท้ายนี้ความหวังและกำลังใจของครอบครัวและของกระผมอยู่ที่ญาติพี่น้องที่และรัฐบาลญี่ปุ่นให้ความช่วยเหลือกับผมมาตลอดขอบพระคุณครับこのような私たちの家族に支援をずっと続けてくださった日本政府、また救う会家族会支援団体の皆様に改めてお礼を申し上げたいと思います。本当に今日はありがとうございました。